ต่อจากคลิปที่แล้วก็มาดูกันเลยว่าผีไทยที่ยังเหลืออยู่มีพลังโจมตีหรือสแตทต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่ตัวแรกก็คือเปรตซึ่งเป็นผีไทยที่มีรูปลักษณ์น่าเกลียดสูงโย่งเท่าต้นตาลผมยาวคอยาวผอมโซท้องโตมือเท่าใบตาลแต่กลับมีปากเท่ารูเข็มปล่อยเสียงวีดวีดออกมาและหิวตลอดเวลาเพราะกินอะไรไม่ได้โดยเชื่อกันว่าเปรตนั้นเกิดมาจากผู้ที่ทำบาปหนักหนาในชาติที่แล้วจึงต้องเกิดมาชดใช้กรรมเป็นเปรตในชาตินี้โดยบาปดังกล่าวจะมีตั้งแต่พูดปดลักทรัพย์ทำร้ายผู้อื่นทางกายวาจาใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นคนที่ทำกรรมไม่ดีต่อมารดาบิดาพ่อแม่ของตนเองเช่นดุด่าหรือทำร้ายบุพการีตัวเองก็จะทำให้ไปเกิดเป็นเปรตไม่ได้ไปผุดไปเกิดและต้องทนทุกข์วนเวียนอยู่ในนรกนานนับหลายสิบล้านปีเปรตนั้นมักจะมาขอส่วนบุญในงานต่างๆของมนุษย์เพราะถ้าสะสมบุญได้แล้วก็มีโอกาสจะได้ไปเกิดใหม่ในต่างชาติโดยไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่แต่อย่างไรก็ตามหากดวงวิญญาณยังไม่บริสุทธิ์พอที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นก็ต้องอยู่ชดใช้กรรมต่อไปถ้าเปรียบเปรตเป็นสแตทเราก็จะแบ่งให้ผีตนนี้ได้ดังนี้ในแง่พลังโจมตีเท่าที่เคยเห็นมาเราไม่เคยเห็นเปรตโจมตีใครมาก่อนทั้งที่มันมีตัวที่ใหญ่มากซึ่งก็เพราะมันเกิดมาเพื่อทนทุกข์ทรมานอย่างเดียวจึงทำให้ประเมินพลังโจมตียากแต่ถ้าเราคิดว่ามันอาจจะคล้ายๆไททันที่ตัวใหญ่มากก็มีความเป็นไปได้ว่าต่อให้มันไม่โจมตีใครแต่ถ้าเกิดเปรตไปลื่นล้มโดนคนจนทำให้เสียชีวิตก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันดังนั้นจึงขอให้อยู่ที่แรงค์4 บวกในแง่ความเร็วเปรตนั้นโจมตีช้าอย่างแน่นอนเพราะตัวใหญ่เทอะทะคล้ายๆไททันไร้สติบวกกับร่างกายที่เจ็บปวดทรมานตลอดเวลาทำให้เคลื่อนไหวเร็วๆไม่ได้จึงให้อยู่ที่แรงค์ E สำหรับระยะการโจมตีถ้าดูจากสภาพของเปรตแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ามันสามารถโจมตีได้ระยะที่ค่อนข้างไกลเพราะรูปร่างมันทั้งใหญ่และยาวขนาดก็สูงเท่าต้นตาลซึ่งต้นตาลต้นหนึ่งก็สูงราวๆ40 เมตรโอเคว่าถ้ากวาดมือก็อาจจะทำให้ไม่ได้ไกลมากแต่ถ้าใช้วิธีกระโดดล้มทับก็อาจจะได้ระยะที่อยู่เท่าครึ่งสนามฟุตบอลจึงควรอยู่ที่แรงค์ A ในแง่ความทนทานนั้นถึงเปรตจะมีร่างกายและความรู้สึกเช่นเดียวกับมนุษย์แต่มันก็ต้องเป็นผีที่ต้องทนทานสุดๆอย่างแน่นอนเพราะมันไม่มีวันตายจนกว่าจะได้ไปเกิดใหม่แถมถ้าบุญไม่พอก็ต้องมาเกิดเป็นเปรตซ้ำอีกซึ่งจุดนี้จะเรียกว่าทนทานไหมก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนักต้องเรียกว่าเพราะมันไปไหนไม่ได้มากกว่าอีกทั้งเปรตเองก็อาจจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งมากด้วยเพราะรูปลักษณ์ดูแย่กว่าผีหลายๆตัวจึงมีโอกาสที่จะโดนผีตัวอื่นบูลลี่รูปลักษณ์ได้เช่นกันจึงขอให้อยู่ที่แรงค์ A ในส่วนของสกิลนั้นก็คงจะเป็นสกิลแพสซีฟอย่าง Merit Tracking โดยที่เปรตมันจะสะกดรอยตามและติดตามได้ว่าใครมีบุญเยอะๆเปรตก็จะมาขอส่วนบุญและเมื่อเจอเป้าหมายสกิลต่อมาก็จะแอคทีฟต่อทันทีก็คือ Merit Eater ก็คือมาเอาส่วนบุญไปเพื่อหวังจะได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้นมาที่ผีตัวต่อมาก็คือสมิงโดยมันเป็นผีปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่อาละวาดไล่โจมตีผู้คนโดยมีความเชื่อกันว่าสมิงนั้นเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์หรืออาจจะเป็นเสือที่นำคนเข้าไปอัปเกรดร่างกายตัวเองเป็นจำนวนมากแล้วถูกวิญญาณของคนที่เข้าไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้นจนทำให้มันสามารถแปลงร่างเป็นคนได้หรือพูดอีกอย่างก็คือมันเป็นเสือที่แปลงร่างเป็นคนได้นั่นเองเสือสมิงนั้นโดยปกติจะมีร่างเป็นมนุษย์แล้วถ้าต้องการหาเหยื่อมันก็ค่อยแปลงร่างเป็นเสืออีกทั้งมันยังสามารถแปลงเป็นบุคคลต่างๆนานาเพื่อล่อลวงเหยื่อได้เช่นแปลงร่างเป็นลูกหรือเมียของเหยื่อหรือแม้กระทั่งปลอมเป็นพระธุดงค์ก็ยังทำได้จึงถือว่ามันเป็นปีศาจที่มีความฉลาดเป็นอย่างมากดังนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็นสแตทต่างๆในแง่พลังโจมตีสมิงมันก็คือเสือตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งดีๆนั่นเองจึงทำให้มันมีพลังโจมตีที่เหนือกว่าผีแทบทุกตัวที่มีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์จึงควรอยู่ที่แรงค์ S ในแง่ความเร็วนั้นเสือตัวหนึ่งวิ่งเร็วประมาณ 50-65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งยังไงก็วิ่งเร็วกว่าคนจึงให้อยู่ที่แรงค์ A บวกเว้นเสียแต่ว่าคนนั้นจะขับมอไซค์หรือขับรถยนต์ก็อาจจะพอหนีได้ทันแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเป็นสมิงที่เกิดขึ้นตามทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าก็อาจจะทำให้มันกลายเป็นสมิงชีต้าที่มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เปรียบเสมือนเสือมันขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งมาไล่จับเราดังนั้นการที่มนุษย์จะมีโอกาสรอดจากเสือสมิงชีต้าได้นั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยเว้นเสียแต่ว่าจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้จึงทำให้สมิงชีต้าแห่งสวรรค์หน้านั้นมีแรงอยู่ที่ S ระยะการโจมตีนั้นก็เหมือนเสือปกติที่มีการโจมตีทางกายภาพ 100% จึงทำให้เหนือกว่ามนุษย์ประมาณหนึ่งอยู่ที่แรงค์ B ในแง่ความทนทานนั้นก็แข็งแกร่งเท่าเสือจริงๆจึงเหนือกว่ามนุษย์ทั้งหมดก็ควรอยู่ที่แรงค์ S แต่อย่างไรก็ตามสมิงก็มีส่วนที่ต่างจากเสือปกติอยู่ตรงที่มันแพ้เวทมนต์หรือคนที่มีคาถาอาคมที่แกร่งกล้า
มีเรื่องเล่าว่าเคยมีคนขึ้นไปหลับบนต้นไม้แล้วเสือสมิงปลอมเป็นคนเพื่อตะโกนเรียกให้คนลงมาจากต้นไม้แต่คนที่อยู่บนต้นไม้ก็ปลุกเสกใบไม้และปาขว้างใส่เสือสมิงจึงทำให้มันกลับกลายร่างเป็นเสือแล้ววิ่งหนีไปด้วยความเจ็บปวดจึงทำให้จุดนี้เสือสมิงมีข้อบกพร่องกว่าเสือปกติเพราะเสือปกติไม่แพ้เวทมนต์ดังนั้นถ้าเรามีหมอผีมาด้วยหรือมีอาวุธที่มีกระสุนอาคมต่างๆก็จะทำให้เราสามารถปราบสมิงลงได้ดังนั้นจากแรง S ก็ลดลงเหลือแค่ A บวกในส่วนสกิลของสมิงนั้นอย่างแรกก็คือสกิล Transform ที่มันสามารถแปลงร่างเป็นเสือได้เหมือนเกม Buddy Law แถมสมิงยังสามารถแปลงร่างได้เลยทันทีไม่ต้องรอเกรดพลังให้เต็มไม่ต้องตะโกนว่าเฮนชินจึงทำให้สมิงนั้นร้ายกาจเป็นอย่างมากอีกทั้งมันยังเป็นผีปีศาจที่มีสติปัญญาสูงเพราะแปลงร่างเป็นคนเพื่อหลอกล่อเหยื่อได้และสกิลต่างๆก็คงมีอย่างที่เสือทั่วไปพึงมีทั้ง Tiger Claw เพื่อฟาดฟัน Tiger Rush เพื่อพุ่งเข้าโจมตีมาที่ผีตัวต่อมาก็คือผีโพงโดยเป็นผีตามความเชื่อของทางภาคเหนือที่มีรูปลักษณ์คล้ายๆผีปอบแต่จะมีจุดเด่นที่จมูกจะมีดวงไฟที่รูจมูกออกหากินพวกกบเขียดซากต่างๆนานาในเวลากลางคืนโดยผีตนนี้นั้นจะเกิดจากคนที่เล่นไสยศาสตร์และควบคุมวิชาในตนเองไม่ได้จึงทำให้กลายเป็นผีโพงหรือตามตำนานก็บอกว่าผีโพงเกิดมาจากคนที่ปลูกว่านชนิดหนึ่งซึ่งมีสีขาวรสฉุนร้อนและผีโพงก็ติดมาอยู่ในว่านชนิดนั้นคล้ายๆนางตานีและมันก็จะมาสิงคนที่ปลูกมันขึ้นมาในแง่สเตตต่างๆนั้นพลังโจมตีของผีโพงโดยปกติแล้วผีโพงจะไม่ทำร้ายมนุษย์แต่ถ้าหากถูกคุกคามก็จะจู่โจมทำร้ายได้เช่นกันซึ่งด้วยความที่มันคล้ายปอบแต่ไม่ได้มีกรงเล็บจึงทำให้โจมตีแรงประมาณหนึ่งอยู่ที่แรงค์ B ในแง่ความเร็วนั้นก็คงเทียบเท่ากับคนปกติอยู่ที่แรงค์ C ระยะการโจมตีก็เท่ากับมนุษย์ปกติก็อยู่ที่แรงค์ C เช่นกันในส่วนของความทนทานนั้นมีเรื่องเล่าว่าผีโพงนั้นโดนยิงไม่ตายแต่ก็จะทำให้มันถอยและบาดเจ็บได้ประมาณหนึ่งจึงทำให้อยู่ที่ประมาณแรงค์ B แต่อย่างไรก็ตามวิธีปราบผีโพงนั้นก็ดูจะไม่ยากลำบากเท่าไหร่นักเพราะถ้าผีโพงถูกเป่าประกาศนินทาว่าร่างจริงของตนเป็นใครพอผ่านไป1 วันก็จะทำให้ผีโพงตายได้เลยทันทีเป็นไปได้ว่าพอมีคนรู้ตัวตนก็เลยหนีจากร่างที่สิงออกไปหรือไม่ก็เราอาจจะเรียกราชการไม่ก็พนักงานตัดต้นไม้มาช่วยตัดต้นว่านออกก็ทำให้ผีโพงตายได้เช่นกันจึงลดเหลือความทนทานอยู่แค่แรงค์ 4ในส่วนของสกิลนั้นผีโพงมีสกิลเฉพาะอย่างหนึ่งเป็นสกิลสาปแช่งหรือที่มีชื่อว่า Banana Curse โดยเวลาที่ผีโพงไม่พอใจใครมันจะใช้ก้านกล้วยปาข้ามหลังคาของบ้านคนๆนั้นและคนที่อยู่ในบ้านนั้นก็จะพบความวอดวายและภัยพิบัติต่างๆนานามากมายจนอาจจะทำให้ถึงชีวิตได้เลยเช่นกันอีกทั้งผีโพงยังมีสกิลที่สามารถพ่นน้ำลายใส่ใครก็สามารถถ่ายทอดฟอร์มของผีโพงให้แก่คนๆนั้นคล้ายๆผีปอบได้อีกด้วยก็ครบแล้วสำหรับผีไทยที่น่าจะสามารถโจมตีทางกายภาพได้ซึ่งจริงๆมันก็ยังมีอีกมากมายหลายแบบแต่โดยรวมส่วนใหญ่จะเป็นผีที่มีลักษณะคล้ายๆกันแต่อาจจะเรียกแตกต่างกันตามพื้นที่ภูมิภาคจึงทำให้ไม่ขอเอามารวมด้วยและถ้าให้จัดอันดับแค่3ตัวนี้ว่าตัวไหนโจมตีแรงสุดตัวที่1ก็จะต้องเป็นเสือสมิงอย่างแน่นอนและมันอาจจะแข็งแกร่งที่สุดในผีไทยเลยด้วยซ้ำอันดับ2ก็คือผีโพงเพราะมันก็มีความคล้ายปอบอยู่บ้างแต่เป็นลักษณะงานมิเรอร์ส่วนอันดับสุดท้ายก็คือเปรตที่ไม่สามารถโจมตีใครได้เลยมีแต่ทุกข์ทรมานอย่างเดียวและถ้าพูดแค่3ตัวก็อาจจะน้อยไปก็เลยขออนุญาตเอาผีที่มีลักษณะเป็นพวกวิญญาณที่เน้นหลอกหลอนแต่คนไทยรู้จักกันดีเข้ามารวมด้วยสัก2ตนกำลังพอดีโดยวิญญาณตนแรกที่จะพูดก็คือนางตานีที่เป็นผีที่สถิตอยู่ในต้นกล้วยโดยลักษณะของนางตานีนั้นโดยทั่วไปจะเป็นหญิงงามนุ่งห่มตามแบบสตรีไทยโบราณสบายสีตองอ่อนกลิ่นกายหอมดอกกล้วยถ้าต้นกล้วยมีลำต้นอวบพลายตานีก็จะมีรูปทรงท้วมถ้ามีลำต้นโปร่งพลายตานีก็จะมีรูปทรงฉลวยและด้วยความงดงามของเธอผู้ชายสามารถเอานางตานีมาเป็นภรรยาได้และเธอก็จะปฏิบัติผู้ชายราวกับสามีได้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามผู้ชายก็ต้องแบ่งพลังให้นางตานีด้วยจึงทำให้เหนื่อยไม่มีแรงแต่ไม่ถึงชีวิตในแง่พลังโจมตีของนางตานีนั้นเธอไม่มีการโจมตีทางกายภาพและจริงๆเธอก็เป็นผีที่ใจดีแต่จะมี2 สาเหตุที่ทำให้เธอโกรธจัดก็คือถ้าผู้ชายที่เป็นสามีนอกใจเธอจะหึงหวงและตามไปดูด HP ของผู้ชายคนนั้นจนหมดตัวและมีอันเป็นไปแน่นอนว่าไม่มีผู้หญิงเคยถูกผีตานีโจมตีแต่ถ้าเกิดโดนโจมตีแล้วก็ไม่เคยได้ยินว่ามีใครรอดชีวิตมาได้และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นางตานีโกรธจัดก็คือมีคนมาบุกรุกพื้นที่ต้นกล้วยหรือมาตัดต้นกล้วยของเธอทิ้ง
เธอก็จะตามไปทำให้คนที่มาบุกรุกคนนั้นเสียชีวิตเช่นกันโดยในแง่พลังโจมตีนั้นจะให้อยู่ที่แรง A บวกส่วนของความเร็วนั้นเนื่องจากนางตานีไม่มีร่างเนื้อจึงทำให้สามารถวาร์ปไปไหนมาไหนเคลื่อนที่ในพริบตาเหมือนโกคูจากเรื่องดราก้อนบอลได้จึงให้อยู่ที่แรง S ระยะการโจมตีนั้นก็ต่อเนื่องมาจากที่สามารถวาร์ปได้จึงทำให้อยู่ใกล้เป้าหมายได้เลยทันทีอยู่ที่แรง S เช่นเดียวกันในแง่ความทนทานนั้นร่างกายของเธอเป็นวิญญาณจึงทำให้โจมตีทางกายภาพกับเธอไม่ได้จึงควรจะเป็นแรง S แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถโจมตีสถานที่ที่เป็นโฮสต์ของเธอได้มันก็จะทำให้เธอไม่มีที่สิงสู่ซึ่งตามตำนานก็ไม่เคยมีการเล่าว่าถ้าต้นกล้วยของเธอพังแล้วเธอไปหาโฮสต์ใหม่ได้หรือไม่จึงขออนุมานว่าถ้าต้นกล้วยตายเธอก็ตายไปด้วยเช่นกันเพราะเป็นผีที่ติดมากับต้นไม้เลยแต่อย่างไรก็ตามวิธีนี้ก็เป็นลักษณะชีวิตแรกชีวิตคือคนที่ไปทำลายต้นกล้วยก็จะโดนเธอทำลายชีวิตกลับได้เช่นกันดังนั้นถ้าจะเป็นต้องตัดต้นกล้วยจริงๆแล้วทำพิธีขอเธอก็ยอมให้ตัดเพราะจริงๆแล้วเธอเป็นผีที่ใจดีมากนั่นเองส่วนสกิลของนางตานีนั้นผมไม่สามารถพูดชื่อท่าหรืออธิบายลึกซึ้งได้แต่เอาเป็นว่าเธอมีสกิลที่ทำให้ดูด HP ของผู้ชายหมดลงได้อย่างเฉียบพลันรวมถึงยังมีสกิลแพสซีฟอย่างเฟดบาเรียซึ่งจะเป็นกำแพงความเชื่อที่จะส่งผลให้นางตานีแข็งแกร่งเพราะผีนางตานีนั้นถ้าคนเชื่อก็จะทำให้เธอแข็งแกร่งมากแต่กลับกันถ้าคนไม่เชื่อเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยและถ้าพูดถึงนางตานีแล้วก็ขอพูดถึงผีอีกตนที่คล้ายๆกันด้วยเลยก็คือนางตะเคียนซึ่งเธอก็คล้ายๆนางตานีที่เป็นผีผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามโดยจะสถิตอยู่ที่ต้นตะเคียนซึ่งสแตทอะไรต่างๆก็คล้ายๆนางตานีแต่นางตะเคียนนั้นจะมีสถานะเป็นรุกขเทวดามีพลังโจมตีเยอะกว่านางตานีเน้นแค่ป้องกันพื้นที่ของต้นตะเคียนและจะดุร้ายมากหากมีใครมารุกรานพื้นที่ของตนและที่น่าสนใจอีกอย่างของนางตะเคียนก็คือถ้าเธอต้องกลายสภาพไปเป็นยานพาหนะเธอก็จะกลายไปเป็นแม่ย่านางของยานพาหนะนั้นเช่นถ้ากลายเป็นเรือก็จะเป็นแม่ย่านางเรือกลายเป็นรถก็จะกลายเป็นแม่ย่านางรถคล้ายๆกับพวกชาวไซย่าจากเรื่องดราก้อนบอลที่ถ้าเกิดตายแล้วครั้งหนึ่งและยังมีชีวิตรอดก็จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นจนสามารถเปลี่ยนสถานะหรือขั้นตัวเองไปเป็นซูเปอร์ไซย่า2หรือ3ได้นั่นเองผีลักษณะวิญญาณอีกตนที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือผีตายโหงโดยผีตายโหงนั้นจะเป็นคนที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวจึงทำให้ดวงวิญญาณนั้นยึดติดอยู่กับความรู้สึกสุดท้ายก่อนเสียชีวิตเช่นความอาฆาตแค้นผีตายโหงนั้นจะมีความดุร้ายเป็นพิเศษเพราะมันไม่สามารถยอมรับว่าตนเองตายไปแล้วจึงยังเที่ยวปรากฏกายให้ผู้คนได้พบเห็นอยู่เรื่อยๆผีตายโหงนั้นมีหลายประเภทแต่ที่ดังที่สุดและโหดที่สุดก็คือผีตายทั้งกลมที่เป็นผีที่เสียชีวิตขณะออกลูกและผีชนิดนี้ที่ดังที่สุดก็คือแม่นาคพระโขนงที่เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งนายมากและนางนาคที่อยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนงไม่ใช่อ่อนนุชหรือเอกมัยขอโทษด้วยถ้าไม่ตลกนายมากนั้นต้องไปเป็นทหารทำให้นางนาคที่กำลังตั้งท้องต้องอยู่คนเดียวในขณะที่เธอกำลังคลอดเธอก็เสียชีวิตลงทำให้นางนาคกลายเป็นผียืนร้องเพลงกล่อมเด็กหลอกหลอนคนที่อยู่ในละแวกนั้นลักษณะของนางนาคนั้นจะมีผมยาวห่มสบายนุ่งโจงกระเบนและนางจะยืนอุ้มลูกที่ท่าน้ำซึ่งในส่วนสเตตต่างๆของเธอนั้นพลังโจมตีผีตายทั้งกลมจะเป็นผีที่ดุร้ายที่สุดในบรรดาผีตายโหงเพราะเป็นความรักของแม่ที่มีต่อลูกยังห่วงหาลูกอยู่จึงทำให้เธอมีจิตที่รุนแรงจึงต้องมีพลังโจมตีที่สูงแรงก็อยู่ที่ A บวกความเร็วนั้นก็คล้ายๆนางตานีหรือตะเคียนที่วาร์ปได้อยู่ที่แรง S ระยะการโจมตีนั้นก็สามารถวาร์ปไปหาเป้าหมายได้แต่นางนาคนั้นต่อให้ไม่ต้องวาร์ปเธอก็สามารถยืดแขนระยะยาวเหมือนลูฟี่จากเรื่องวันอะไรสักอย่างพีซได้จึงให้แรง S เช่นกันในส่วนของความทนทานเพราะเป็นวิญญาณทำให้ทางกายภาพไม่สามารถทำอะไรได้ต้องใช้เวทมนต์ในการไล่เท่านั้นจึงให้อยู่ที่แรง A บวกสกิลของนางนาคนั้นมีความอภินิหารเยอะมากถ้าเราดูจากสื่อต่างๆหรือตำนานต่างๆที่เล่ากันมาจะทั้งหายตัวได้เข้าสิงได้แถมเธอยังมีแอนติกราวิตี้ที่ขึ้นมายืนบนขื่อแล้วห้อยหัวลงมาได้มีสกิลแอคทีฟอย่างระบายร้องเพลงกล่อมเด็กเพื่อให้คนกลัวเพื่อจะดีบัฟขวัญกำลังใจของผู้คนและสกิลที่สำคัญที่สุดของเธออย่างโกมุอะไรสักอย่างพันส์ของนางนาคนั้นก็ทำให้สะดวกในการโจมตีหรือแม้แต่จะเก็บของทำบ้านทำเรือนก็สะดวกดีเช่นกันผีประเภทวิญญาณนั้นจะทั้งนางตานีหรือนางนาคคงเอามารวมเข้ากับการจัดลำดับไม่ได้เพราะอยู่คนละหมวดหมู่กับพวกผีที่เคยพูดมาเพราะงั้นก็ขอข้ามจุดนี้ไปและสุดท้ายนี้ถ้าอยากให้เรื่องผีแบบนี้อยู่คู่บ้านคู่เมืองต่อไปก็ต้อง